วัสดีค่ะวันนี้เป็นคลิปตามคำขออีกแล้วค่ะคุณจะมาแนะนำไม้ที่เหมาะกับการปลูกลงดินสำหรับมือใหม่นะคะจริงๆก็เหมาะสำหรับมือใหม่ทั้งปลูกลงดินแล้วก็ในกระถางด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงทนทานทนร้อนทนหนาวและฝนได้ดีค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าคุณอยู่ที่ออสเตรเลียอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่-3นะคะแล้วสูงสุดก็จะอยู่ประมาณที่40กว่าองศาเวลาที่ร้อนมากๆ ในหน้าร้อนอุณหภูมิเฉลี่ยก็ประมาณ30องศาค่ะ ถ้าเกิน30องศาก็ถือว่าร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศแห้งมาก ถ้าใครอยากจะลองปลูกลงดินนะคะแต่ไม่แน่ใจอยากจะให้ลองปลูกในกระบะหรือว่ากระถางใหญ่ๆก่อนไม้หวบน้ำส่วนใหญ่จะมีรากตื้นอยู่แล้วเวลาที่ปลูกในกระบะหรือว่ากระถางใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับการปลูกลงดินเหมือนกันค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้จะโตเร็วมากกว่าการปลูกในกระถางเล็กๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคุณจะมาแนะนำต้นไม้ที่คุณปลูกลงดินแล้วคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองปลูกลงดินดูบ้างนะคะต้นแรกก็คือ Graptoria Fred Ive ค่ะต้นนี้ลำต้นใหญ่นะคะแล้วก็ใบหนาแข็งแรงมากๆเลยค่ะแปลงนี้ได้แดดตั้งแต่เช้าเลยนะคะจนถึง5โมงเย็นต้นไม้ก็จะสีสวยกว่าแปลงที่ได้รับแดดสายจนถึงเย็นนะคะต้นต่อไปก็คือ Sedum lucidum ค่ะใบเขาจะหนานะคะแข็งแรงมากแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องไหม้หรือว่าเน่าเลยต้นไม้ที่จะมาลงดินเนี่ยต้องผ่านการฝึกออกแดดมาแล้วนะคะว่าสามารถอยู่ในแดดครึ่งวันหรือเต็มวันได้โดยที่ไม่ต้องกางแสแลนนะคะไม่อย่างนั้นใบจะไหม้นะในหน้าร้อนเนี่ยคุณจะรดน้ำให้อาทิตย์ละครั้งนะคะบางทีก็2 อาทิตย์ครั้งก็มีถ้าฝนตกก็จะไม่รดเลย ต้นต่อไปนะคะ Echeveria magdogalii ค่ะสีจะคล้ายๆกับ Lucidum แล้วก็ Jelly Bean แดงนะคะต้นนี้เป็นต้นที่คุณปลูกในกระถางค่ะจะปลูกรวมๆกับต้นอื่นนะอันนี้ต้น Jelly Bean แดงนะคะ magdogalii คือต้นนี้สีสวยมากต้นต่อไปก็สีจัดจ้านมากนะคะชื่อว่า Ceteria Pats Pink ค่ะเวลาได้แดดจัดๆเนี่ยสีส้มนะคะปลูกในกระถางก็สวยค่ะคุณก็ชอบมากเลยเวลาเอาไปจัดใส่กระถางกับต้นอื่นๆเนี่ยสีเขาจะโดดเด่นมากอีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ Sedum dendroideum ค่ะโตได้ดีในอากาศร้อนเป็นไม้ท้องถิ่นของประเทศเม็กซิโกต้นนี้แข็งแรงก็จริงแต่เวลาอยู่ในดินเนี่ยจะสีแดงยากมากนะคะต้องเอามาใส่ในกระถาง ใบเขาจะมีขอบสีแดง ถ้าใครชอบไม้ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ แนะนำต้นนี้เลยค่ะ ต้นต่อไปคือ Graptoria tricolor ค่ะ นอกจากจะแข็งแรงแล้วนะคะ ใบเขายังวางง่ายมาก ตรงนี้มีอีกต้นหนึ่งที่คุณชอบมากๆ ชื่อว่า Sedum Orange Delight ค่ะ สีเขาจะออกสีเหลืองส้มนะคะ น่าจะเป็นไม้หวบน้ำที่มีสีเหลืองเข้มที่สุดที่คุณเคยเห็นมา ต้นนี้เขาแตกหน่อและวางใบค่อนข้างช้า แต่ว่าอึดมากค่ะ ต้นต่อไป Graptosedum Francesco Baldi ค่ะ ต้นนี้จะอยู่ในคลิปคุณบ่อยมาก เพราะว่านอกจากจะสวยแล้วเขายังทนแดด ทนฝน ทนหนาว แตกหน่อก็เก่งมากๆค่ะ ที่อยู่ข้างๆนี้ก็เป็นญาติเดียวกันค่ะ Ceteria Starbird ก็จะเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทานเหมือนกัน เรามาดูไม้ตระกูล Echeveria บ้างค่ะ ต้นนี้เป็น Echeveria Orion ค่ะ แข็งแรงมากๆ คุณแนะนำเลยว่าปลูกลงดินได้ ต้นจะใหญ่มหึมามาก ส่วนต้นนี้นะคะ Echeveria Mexican Snowball หรือว่าElegans คุณไม่แนะนำให้มือใหม่ปลูกลงดินนะคะ เพราะว่าเวลาโดนแดดจัดๆเนี่ยใบเขาจะเหี่ยว ต้นต่อไปที่ปลูกลงดินได้ดีก็คือ Echeveria chihuahuensis นะคะ เป็นต้นหนึ่งที่เวลาปลูกลงดินแล้วยังกลมบล็อกอยู่ไม่เสียทรงเหมือนต้นอื่นนะบางต้นเนี่ยเวลาลงดินแล้วจะบานเบ๋อเลยค่ะต้นต่อไป Echeveria Benny Musume ใบอาจจะเหี่ยวบ้างนะเวลาที่แดดจัดๆแต่ว่าหลังจากที่ฟื้นตัวแล้วก็โอเคค่ะอีกต้นหนึ่งที่ปลูกได้ก็คือ Echeveria Red Tip ค่ะในโซนนี้ก็จะเป็นพวก Echeveria agavoides นะคะหรือว่าที่เมืองไทยเรียก agavoy ใบเขาก็ค่อนข้างจะหนา แต่ต้องระวังอย่าให้น้ำค้างตรงใบนะคะ เพราะเวลาแดดจัดๆเนี่ยมันก็จะทำให้ใบเขาไหม้ได้เหมือนกัน พี่บิ๊กต้นนี้ชื่อว่า Echeveria Lipstick ค่ะ ขอบใบเขาจะแดงเหมือนทาลิปสติกเลยเนาะอีกต้นหนึ่งที่เป็นไม้สามัญที่แข็งแรงมากๆก็คือ Graptopitalam supreme ค่ะ เวลาปลูกในกระถางได้แดดจัดๆเนี่ยเขาจะออกสีส้มๆนะคะ
ต้นต่อไปก็เต้าอ้วนของเรานี่เองนะคะ เป็นต้นที่คุณเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคุณไม่เคยปลูกลงดินมาก่อน เขามีนวลขาวทำให้ทนแดดได้ดีค่ะ อีกต้นหนึ่งที่นวลหนาๆแล้วปลูกลงดินได้ดีก็คือต้นนี้ค่ะ Pachyveria exotica หรือ Powder Puff พอลงดินแล้วก็จะแตกกอเร็วมากค่ะ ไม้ที่คุณจะแนะนำให้มือใหม่สำหรับเริ่มปลูกลงดินนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้จริงๆแล้วเนี่ยไม้เกือบทุกประเภทสามารถปลูกลงดินได้หมดแต่เราจะต้องหาที่ที่เหมาะสมกับเขานะคะอย่างเช่นพวกที่ไม่ชอบแดดมากๆเนี่ยอย่างเช่นพวกฮา r เ e ียปลูกลงดินได้แต่ว่าจะต้องหาที่ได้มุมแดดรำไรเราสามารถรู้ได้ว่ามุมที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยเหมาะกับต้นไม้หรือเปล่าก็ดูจากลักษณะของต้นแล้วก็ใบนะคะ ต้องคอยสังเกตว่าต้นยืดไปหรือเปล่าใบแห้งหรือว่าใบเหี่ยวไหมต้นไหนที่เอาลงดินแล้วไม่รอดเราก็แค่ขุดขึ้นมาใส่ในกระถางเท่านั้นเองค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ